สวัสดีครับสำหรับในเซสชันนี้นะครับผมอยากจะชวนทุกๆคนมาลองสร้างผู้ช่วยส่วนตัวกันครับผมพัฒนาระบบ Personal Assistant ของตัวเองมาเป็นเวลาประมาณ4ปีแล้วก็พบว่าเจ้าไซต์โปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยให้ชีวิตประจำวันของผมสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วมันยังช่วยให้ผมได้มีพื้นที่เอาไว้ฝึกฝนและพัฒนาทักษะในการทำซอฟต์แวร์และแก้ปัญหาต่างๆด้วยครับผมเลยมองว่าเนี่ยมันเป็นวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับในการพัฒนาฝีมือของตัวเองวันนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกๆคนมาลองสร้าง Personal Assistant ของตัวเองกันบ้างครับโอเคครับทีนี้ผู้ช่วยส่วนตัวของผมสามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันนะครับผมเริ่มได้ไอเดียในการทำระบบผู้ช่วยส่วนตัวตอนที่ผมเพิ่งเรียนจบครับตอนนั้นเนี่ยผมต้องเริ่มบริหารเงินของตัวเองก็เลยต้องเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายก่อนหน้านี้ผมก็เคยบันทึกรายรับรายจ่ายด้วยแอปพวก Numbers แต่เวลาจะบันทึกข้อมูลทีเนี่ยก็ต้องทำหลายขั้นตอนครับเปิดแอปเปิดไฟล์กรอกวันที่ใส่ตัวเลขเลือกหมวดหมู่ก็ค่อนข้างยุ่งยากครับพอลองไปดูพวกแอปตัวอื่นๆส่วนมากเวลาจะบันทึกข้อมูลทีก็ต้องกดหลายปุ่มเหมือนกันครับกว่าจะบันทึกได้ผมเลยลองสร้างแชทบอทในไลน์ขึ้นมาดูครับที่จะช่วยให้ผมสามารถบันทึกรายจ่ายได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นอย่างเช่นถ้าเกิดผมเพิ่งสั่งข้าวราคา175 บาทไปผมก็พิมพ์ว่า 175F แล้วก็ส่งไปได้เลยครับตัวเลข175เนี่ยก็คือจำนวนส่วน F ก็คือหมวดหมู่ครับอย่างเช่นตัว F ในที่นี้ก็คือ Food หรืออาหารครับผู้ช่วยส่วนตัวก็จะทำการเอาข้อมูลไปเก็บลงใส่ Airtable แล้วก็ส่งข้อความตอบกลับมาแสดงสรุปคร่าวๆว่าวันนี้ผมใช้เงินไปเท่าไหร่ใช้เงินเกินงบที่ตั้งไว้ขนาดไหนถ้าเกิดผมกรอกข้อมูลผิดผมก็ได้ทำ Deep Link เข้าไปในแอป Airtable แล้วทำให้สามารถแก้ไขข้อมูลได้ทันทีครับก็จะเห็นได้ว่าการสร้างผู้ช่วยส่วนตัวเอาไว้ใช้เองนะครับมันต่างจากการสร้างระบบทั่วๆไปตรงที่ถ้าเกิดเราทำแอปหรือทำแชทบอทให้คนทั่วไปใช้เนี่ยปกติเราก็จะต้องออกแบบให้มันเข้าใจง่ายใช้แล้วไม่งงใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเกิดทำแชทบอทส่วนมากเราก็ต้องทำให้มันเข้าใจข้อความหลายๆรูปแบบแต่ถ้าเกิดเราสร้างระบบไว้ให้ตัวเองใช้คนเดียวเนี่ยเราสามารถดีไซน์รูปแบบวิธีการสื่อสารที่มันเหมาะที่มันสะดวกกับเราที่สุดได้ครับผมคิดว่ามันก็คงจะไม่มีบอทตัวไหนแล้วที่ผมสามารถคุยด้วยสั้นๆแบบนี้แล้วให้มันเข้าใจได้เท่ากับบอทที่ผมเขียนไว้ใช้เองครับโอเคพอผมมีแชทบอทส่วนตัวแล้วผมก็ค่อยๆทยอยต่อยอดมันเข้าไปเรื่อยๆครับอย่างตอนนี้บอทของผมเวลาเปิดขึ้นมามันก็จะมี rich menu เป็นปุ่มคำสั่งต่างๆที่ผมใช้บ่อยๆก็จะทำให้ผมสามารถควบคุมไฟในห้องผ่านทางแชทบอทนี้ได้เลยส่วนคำสั่งอื่นๆจะพิมพ์เอาก็ได้ครับหรือจะส่งสติกเกอร์เอาก็ได้ครับอย่างเช่นถ้าผมหนาวผมก็ส่งสติกเกอร์นี้ไปบอทมันก็จะปิดแอร์ที่ห้องให้ครับส่วนถ้าร้อนก็ส่งสติกเกอร์นี้มันก็จะเปิดแอร์ให้ครับทีนี้ครับถ้าเกิดผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวล่ะในคอมพิวเตอร์ก็ยังพอมีแอป LINE อยู่แต่ปัญหาคือบางทีแอป LINE ในคอมเนี่ยมันจะชอบล็อกเอาท์เองอัตโนมัติครับแล้วผมขี้เกียจล็อกอินกลับเข้าไปผมก็เลยให้บอทของผมสามารถรับข้อความผ่านทาง Slack ได้ด้วยแต่เวลาจะเปิดแอป Slack เนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้เวลาครับต้องรอแอปมันโหลดขึ้นมาผมก็เลยทำให้สามารถคุยกับบอทผ่านทางโปรแกรม Raycast ได้เลยแค่มันจะไม่มีล็อกข้อความเก่าๆให้ดูครับหรือบางทีถ้าเกิดผมเขียนโค้ดหรือว่าทำงานอยู่ในเทอร์มินอลแล้วขี้เกียจสลับไปอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผมก็สามารถสั่งเจ้าบอทของผมผ่านทางเทอร์มินอลได้เลยเช่นกันครับตอนนี้ออโตเมตรอนของผมเนี่ยไม่ใช่แค่บอทไลน์อีกต่อไปแต่กลายเป็นแชทบอทแบบ Omni Channel ไปแล้วก็คือคุยกับมันได้ทุกช่องทางครับรวมถึงเวลาที่ผมอยู่บนเตียงและไม่ได้อยู่ใกล้อุปกรณ์อะไรเลยผมก็สามารถสั่งว่าวันดีซิริปิดไฟเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นผมก็ทำให้บอทสามารถรับโค้ด JavaScript ไปรันได้ครับทีนี้ผมก็สามารถใช้บอทตัวนี้เป็นเครื่องคิดเลขได้แล้วหรืออย่างบางทีผมไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วเลือกไม่ถูกว่าจะเข้าร้านไหนดีบางทีผมก็ให้บอทช่วยตัดสินครับถ้าแมทดอทแรนดอมแล้วน้อยกว่า 0.5 ก็ไปทางซ้ายถ้ามากกว่าก็ไปทางขวาอะไรประมาณนี้ครับพอกินข้าวเสร็จแล้วจะให้เพื่อนโอนเงินมาให้ผมก็สามารถสั่งให้บอทช่วยสร้าง QR Code พร้อมเพย์ให้เพื่อนสามารถสแกนด้วยแอปมือถือได้เลยครับครบจบในตัวเดียวเวลาผมทำอะไรบ่อยๆผมก็จะเขียนเป็นคำสั่งในตัวบอทไว้ครับอย่างเช่นระหว่างที่ผมกำลังเดินทางกลับที่พักผมก็จะกดปุ่ม arriving แล้วบอทก็จะจัดการเปิดไฟและแอร์ให้ครับพอกลับมาถึงก็จะได้เข้าห้องเย็นๆเลยเหมาะกับช่วงหน้าร้อนมากครับหรือเวลาที่ผมจะนอนบอทก็จะหรี่ไฟให้หลังจากนั้น5 นาทีก็จะปิดไฟครับสุดท้ายตัวบอทก็จะไปเซตสเตตัสใน Slack ให้ด้วยว่ากำลังนอนอยู่ครับต่อมาผมก็เริ่มขี้เกียจบันทึกรายจ่ายด้วยตัวเองครับผมใช้โทรศัพท์มือถือ Android ก็เลยสามารถเขียนโปรแกรมเข้าไปในมือถือ
พื่อทำให้เวลาโทรศัพท์ได้รับ notification จากแอปธนาคารหรือแอป wallet เนี่ยให้มันส่งข้อมูลต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์บอทของผมครับเลยทำให้ผมสามารถดูรายการการใช้เงินต่างๆได้จากที่เดียวเลยครับโดยบางรายการเนี่ยเราสามารถจัดหมวดหมู่ได้ทันทีก็เขียนโค้ดเพิ่มเข้าไปให้มันจัดหมวดหมู่ให้แบบอัตโนมัติครับก็จะเห็นว่าพอเรามีระบบผู้ช่วยส่วนตัวที่จัดการอะไรหลายๆอย่างได้ในระบบเดียวก็จะสามารถเอาฟังก์ชันต่างๆมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันได้ง่ายขึ้นครับและตัวอย่างสุดท้ายของช่วงนี้ครับคือบางทีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอามือถือไปวางไว้ที่ไหนผมเลยทำคำสั่ง where is my phone ไว้ครับเจ้าบอทมันก็จะโทรมาหาผมผ่านทางเครือข่ายมือถือครับคำสั่งเนี้ยผมใช้ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวฮะก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าการที่ผมมีระบบผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างมันช่วยให้ชีวิตประจำวันของผมสะดวกสบายมากขึ้นเยอะเลยครับสำหรับในส่วนที่2ครับผมจะสาธิตวิธีการสร้างบอทแบบเบื้องต้นครับโดยผมจะสร้างบอทไลน์แบบง่ายๆโดยใช้ภาษา JavaScript ครับทุกขั้นตอนเนี่ยผมจะทำผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็จะได้ไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรมาติดตั้งในเครื่องครับโดยในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ Node.js คู่กับเฟรมเวิร์ก Fastify แล้วก็เอาโค้ดของผมไปฝากไว้กับบริการที่ชื่อว่า Glitch ครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับขั้นแรกเริ่มจากการสร้าง Line Developer Account ก่อนครับล็อกอินด้วย Account Line กรอกข้อมูลต่างๆแล้วก็กด Create My Account ครับขั้นตอนต่อไปคือสร้าง Provider ครับก็กดปุ่มกรอกชื่อแล้วก็กดสร้างได้เลยครับหลังจากนั้นก็ทำการสร้าง Messaging API Channel ครับณจุดนี้เราก็จะได้ Account Bot มาแล้วครับก็สามารถลองแอดไปคุยได้เลยเวลาเราพิมพ์ข้อความไปหาบอทก็จะตอบข้อความอัตโนมัติกลับมาผ่านระบบ Auto Reply ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปปิดระบบนั้นแล้วตั้งให้บอทตอบข้อความผ่านระบบของเราแทนครับโดยการเข้าไปที่ Setting ของ Auto Reply Messages แล้วปรับเป็น Disabled ครับทีนี้เวลาเราส่งข้อความไปหาบอทมันก็จะไม่ตอบเราแล้วครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องตั้งค่าให้เวลาบอทได้รับข้อความให้มันมาเรียกโค้ดของเราครับซึ่งจากที่เกริ่นไว้เราจะเอาโค้ดของเราไปฝากไว้ที่ Glitch ครับดังนั้นก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างโปรเจกต์บนเว็บ Glitch ซะก่อนผมจะสร้างโปรเจกต์เปล่าๆด้วย Node.js ครับพอโหลดเสร็จแล้วเราก็จะเจอหน้าตาโปรแกรมประมาณนี้ครับเราสามารถกด Preview เพื่อดูผลลัพธ์ของโค้ดที่เราเขียนได้และความสะดวกอย่างหนึ่งของ Glitch คือมันจะทำการอัปเดตโค้ดของเราทันทีที่เราแก้ครับอย่างตรงนี้ผมแก้โค้ดไปนิดหน่อยพอกด Refresh ก็จะเห็นผลทันทีครับและเราสามารถดูล็อกของเซิร์ฟเวอร์ได้ที่แท็บ Logs ข้างล่างครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปแก้ไฟล์ server.js แล้วตั้งค่าให้เซิร์ฟเวอร์ทำการล็อกข้อมูลอย่างละเอียดทีนี้เวลาเรากด refresh ตรง preview ก็จะเห็นข้อความล็อกโผล่ขึ้นมาแล้วครับโอเคตอนนี้เรามีเซิร์ฟเวอร์บอทที่ทำงานอยู่บน Glitch แล้วต่อไปเราก็ต้องเชื่อมมันเข้ากับบอทของเราครับโดยใช้ระบบที่เรียกว่า webhook ครับเวลา user ส่งข้อความมาที่บอทระบบของ Line ก็จะทำการส่ง HTTP request ไปที่ URL ที่เราตั้งไว้ครับดังนั้นขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเอา URL ของบอทเราไปตั้งค่าไว้ที่ Line ครับในระบบของ Glitch ทุกๆโปรเจกต์จะมี URL ของมันเองซึ่งเราสามารถไป Copy ได้โดยกดที่ Copy Link ในส่วน Preview ครับหลังจากนั้นเราก็กลับมาที่หน้าของ Line กดเปิด Webhook แล้วเอา URL ไปใส่ครับตั้งชื่อ Path แล้วใส่เข้าไปท้าย URL แล้วก็กด Save ครับพอเรากลับไปที่หน้าของ Line Developers ก็จะเห็น URL ที่เราตั้งค่าไว้ครับลองกด Verify เพื่อทดสอบดูได้ฮะตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่โค้ดเพื่อรับข้อมูลจาก Line มันก็เลยขึ้น Error 404 ครับแต่ถ้าเรากลับเข้ามาดูที่ตัวแอปใน Glitch เราก็จะเห็นข้อความล็อกว่าทางระบบของ Line ได้พยายามติดต่อมาที่ URL ของเราแล้วครับลองใส่โค้ดเพื่อรับ Post Request ที่ Path Line Webhook เข้าไปแล้วกลับไปกด Verify ใหม่ดูก็จะเห็นว่าตอนนี้ Line สามารถคุยกับเซิร์ฟเวอร์ของเราได้แล้วครับต่อไปเราก็จะมาลองรับข้อความกันครับทีนี้ผมก็จะแก้โค้ดให้มันล็อกข้อมูลที่ Line ส่งมาก็จะได้เช็คดูได้ครับพอกลับมาก็จะเห็นข้อมูลที่ระบบของ Line ส่งมาให้ครับก็จะเห็นว่าเจ้า request.body เนี่ยเป็น object ที่ข้างในมี events เป็น array แล้วแต่ละ event ก็จะมี type ของมันครับแต่ทีนี้ข้อมูลของเราบางส่วนมันอยู่ค่อนข้างลึกครับมันก็เลยไม่แสดงผลใน log ผมเลยลองแก้โค้ดให้มันแสดงข้อมูล event เป็นอันๆไปครับ
โอเคเดี๋ยวลองส่งข้อความดูใหม่ครับพอส่งข้อความแล้วก็จะเห็นข้อมูลของ Event โผล่ขึ้นในล็อกครับก็จะเห็นว่ามีข้อความมี User ID ของคนส่งแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า Reply Token ครับตอนนี้บอทของเราก็สามารถรับข้อความได้แล้วครับแต่ดูเหมือนแชทของเราตอนนี้จะค่อนข้างหนักไปทางขวานิดนึงนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาทำให้บอทของเราตอบกลับข้อความได้แล้วโดยการเรียกใช้ API Reply Messages ครับเวลาจะตอบกลับข้อความสิ่งที่เราต้องแนบไปด้วยก็คือ Channel Access Token ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะสร้างครับและ Reply Token ที่เราได้จากขั้นตอนที่แล้วครับถามว่ารู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงคำตอบก็คือข้อมูลพวกนี้ครับเราสามารถศึกษาได้จากทางคู่มือในเว็บ Line Developers ได้เลยครับมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะเลยอันนี้ผมโชว์ตัวอย่างคร่าวๆให้ดูแบบเร็วๆเฉยๆครับแต่เวลาเราทำโปรเจกต์จริงๆก็ควรจะศึกษาคู่มือดูด้วยนะครับอย่างในคู่มือหน้านี้ก็จะบอกว่าเวลาจะตอบข้อความเนี่ยให้ส่ง post request ไปที่ URL นี้พร้อมข้อมูลพวกนี้ครับทีนี้เรายังไม่มี Channel Access Token เดี๋ยวเราก็ต้องไปสร้างก่อนครับวิธีสร้างก็เข้าไปกดจากในหน้าของ Line Developers ได้เลยครับตอนนี้เราก็พร้อมจะเรียกใช้ API Reply Message แล้วครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาโทเค็นนี้ไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยก่อนโดยในแพลตฟอร์มของ Glitch เราสามารถเอาไปเก็บไว้ในไฟล์ .env ได้ครับต่อไปก็เหลือแค่ยิง HTTP request ไปที่ API ของ Line ครับโดยในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ library ที่ชื่อว่า access ในการยิง request ครับก็ไปที่ไฟล์ package.json แล้วก็กดที่ add package แล้วก็ติดตั้ง package access ครับพอกลับมาที่ไฟล์ server เราก็สามารถเอา library นี้มาใช้ได้เลยครับก็ยิง request ไปที่ API ของ Line ด้วยข้อมูลตามที่ระบุไว้ในคู่มือครับแค่นี้บอทเราก็จะสามารถตอบข้อความได้แล้วครับโอเคครับก่อนที่เราจะไปต่อเดี๋ยวผมต้องขอพูดเรื่องความปลอดภัยนิดนึงครับเวลาเราทำบอทผู้ช่วยส่วนตัวก็จะมีอยู่2เรื่องหลักๆที่เราต้องคอยระวังครับอย่างแรกก็คือเราต้องระวังไม่ให้คนอื่นที่เขาอาจจะรู้ URL ของโปรเจกต์เราเรียกใช้งานบอทของเราได้ครับเราต้องให้มันฟังข้อมูลจากระบบของ Line เท่านั้นไม่เช่นนั้นบอทของเราอาจจะได้รับข้อมูลแปลกปลอมก็เป็นได้ครับซึ่งในคู่มือของ Line ก็มีเตือนเรื่องนี้ไว้อยู่เหมือนกันครับและในคู่มือก็แนะนำวิธีป้องกันก็คือให้เช็ค Signature ว่าข้อมูลที่ได้รับมาจากเซิร์ฟเวอร์ของ Line จริงๆซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ควรทำนะครับแต่สำหรับตัวอย่างนี้เพื่อความง่ายและความรวดเร็วผมจะใช้วิธีแบบบ้านๆแทนครับก็คือผมจะใส่รหัสลับเข้าไปใน URL ที่ตั้งไว้กับ Line ครับแล้วก็ทำให้เซิร์ฟเวอร์ของผมบล็อก Request ที่ไม่ได้มีรหัสลับนี้แนบมาด้วยครับแล้วเรื่องที่2ที่เราต้องระวังก็คือต้องระวังไม่ให้คนอื่นที่เขาอาจจะรู้ Line ID ของบอทมาแอดแล้วมาใช้งานบอทของเราครับซึ่งอันนี้ก็ป้องกันได้ง่ายๆโดยการจำกัด User ID ที่เขาส่งข้อความเข้ามาครับเอาละตอนนี้ก็ได้เวลาใส่ฟีเจอร์ให้กับบอทของเรากันแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำให้บอทเอาโค้ด JavaScript มารันแล้วก็ส่งผลลัพธ์กลับไปครับโค้ดก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองทดสอบกันดูปรากฏว่าบอทมันอ่านแล้วไม่ตอบครับแต่ถ้าเรากลับเข้าไปดูที่ล็อกเราจะเห็นว่ามันมี error เกิดขึ้นครับการที่บอทมันอ่านแล้วไม่ตอบก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ error handling เข้าไปครับอย่างน้อยมันจะได้ตอบเราได้ว่าเกิดข้อผิดพลาดโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูอีกรอบกันครับรอบนี้มันตอบเราแล้วว่าทำไมโค้ดมันถึงรันไม่ได้ครับเดี๋ยวเราลองส่งโค้ดอื่นไปทดสอบกันบ้างดีกว่าโอเคครับตอนนี้ดูเหมือนบอทเราจะใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาลองทำอีกฟีเจอร์กันดูครับรอบนี้ผมจะทำให้บอทเป็นติวเตอร์ส่วนตัวครับเวลาผมส่งตัว Q บอทจะสุ่มคำถามมาถามผมครับส่วนเวลาผมส่งตัว A จะให้บอทเฉลยคำตอบของคำถามล่าสุดครับมาลองทำกันเลยเริ่มจากการสร้างรายการคำถามและคำตอบครับส่วนตรงนี้ไม่เกี่ยวกับฟีเจอร์แต่ว่าผมแก้โค้ดให้สามารถเช็คผลลัพธ์เวลาเอาโค้ดมารันได้ง่ายขึ้นครับซึ่งตรงนี้มันช่วยให้ผมลองทดสอบรันโค้ดต่างๆผ่านทางตัวบอทได้ครับหลังจากนั้นผมก็ implement คำสั่ง Q กับคำสั่ง A ครับโอเคตอนนี้บอทก็น่าจะพร้อมใช้งานแล้วนะครับมาดูผลลัพธ์กันครับครับตอนนี้ก็น่าจะเห็นวิธีหนึ่งในการเริ่มสร้างบอทผู้ช่วยส่วนตัวกันไปแล้วนะครับหลักๆก็คือผมอยากจะชวนให้ทุกคนมาลองสร้างพื้นที่ไว้สำหรับทดลองโค้ดอะไรต่างๆของตัวเองดูไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นบอทไลน์แบบที่โชว์ให้ดูก็ได้อาจจะใช้บริการอื่นๆเขียนด้วยภาษาอื่นๆหรือเอาไปฝากไว้กับแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้ครับพ
พอเรามีพื้นที่ทดลองตรงนี้แล้วก็จะสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อของส่วนถัดไปว่า4 ปีที่ผ่านมาผมได้ทดลองอะไรบ้างครับในส่วนที่3ผมจะพูดถึงรายละเอียดต่างๆว่าระบบย่อยๆแต่ละระบบใน Automatron ผมได้ลองใช้เครื่องมืออะไรไปบ้างครับโดยโค้ดเกือบทั้งหมดผมเอาไว้บน GitHub แล้วครับถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปดูกันได้ครับเวลาที่ผมทำไซต์โปรเจกต์ต่างๆสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผมก็คือมันต้องสนุกเวลาทำครับถึงผมจะมองว่าการเรียนรู้ในเวลาส่วนตัวเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่มันก็ต้องเกิดจากความอยากรู้อยากลองของตัวเองไม่ใช่เพราะรู้สึกว่าต้องทำครับเวลาที่ผมเลือกว่าจะทำโปรเจกต์อะไรดีมีอยู่แนวคิดหนึ่งที่ช่วยผมได้มากเลยครับก็คือเราต้องหาบาลานซ์ระหว่างเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วกับเรื่องที่เรายังไม่รู้ครับซึ่งของผมเนี่ยบาลานซ์นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80-20 ครับคือถ้าในโปรเจกต์ใช้แต่เรื่องที่เรารู้อยู่แล้วเราอาจจะรู้สึกว่ามันจำเจแล้วก็ทำให้ไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเท่าไหร่แต่ถ้าโปรเจกต์มันเต็มไปด้วยเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจยังทำไม่เป็นเลยพอเราลงมือทำเราก็อาจจะติดตรงนู้นติดตรงนี้ไปหมดแล้วก็อาจจะทำให้ท้อหรือหมดสนุกครับก็เลยต้องบาลานซ์ระหว่างการเอาสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วมาใช้งานแล้วก็ฝึกให้คล่องยิ่งขึ้นกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับและหลังจากที่เราได้ทำโปรเจกต์นั้นเสร็จแล้วเรื่องเดิมจากที่เราไม่รู้ก็จะกลายมาเป็นเรื่องที่เรารู้แล้วครับแล้วก็จะพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆต่อไปผมเลยไม่ได้มองระบบผู้ช่วยส่วนตัวอันนี้ว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆโปรเจกต์เดียวแต่มองมันเป็นโปรเจกต์ย่อยๆหลายๆโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นบนระบบเดียวกันครับและพอมองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรจากการทำระบบผู้ช่วยส่วนตัวนี้เยอะมากครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่างๆของระบบ Automaton กันเลยครับตอนที่ผมเริ่มทำโปรเจกต์นี้ขั้นแรกก็ต้องหาผู้ให้บริการโฮสติ้งที่จะเอาโค้ดบอทของเรามารันครับซึ่งผมถนัดใช้ Node.js ผมก็เลยเลือกหาโฮสติ้งที่สามารถรันโค้ด Node.js ได้ในตัวอย่างวันนี้ผมใช้บริการของ Glitch แต่เมื่อปี 2018 ตอนที่ผมเพิ่งเริ่มทำบอทตอนนั้นระบบของ Glitch ก็ยังไม่เสถียรเท่าตอนนี้ครับตอนนั้นผมก็เลยใช้อีกบริการหนึ่งที่ชื่อว่า Webtask ซึ่งมันก็ทำงานคล้ายๆกับ Glitch ครับเอาโค้ด JavaScript ไปฝากแล้วก็จะได้ URL มาแต่ต่อมาไม่นาน Webtask ก็ได้ทำการปิดตัวลงและปัจจุบันก็เข้าไม่ได้แล้วครับในปี 2019 ผมเลยย้ายระบบไปรันไว้ที่ Google App Engine ซึ่งก็เป็นอะไรที่ต้องศึกษาเพิ่มดูเหมือนกันครับแต่พอใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเวิร์กเลยแหละใช้งานไม่ค่อยยากแต่พอใช้ไปสักพักก็พบว่ามันแพงมากครับต่อมาผมก็เจอบทความของพี่หนูเนยที่แนะนำบริการ Google Cloud Run เขาบอกว่ามันสามารถลดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากๆในปี 2020 ผมก็เลยลองย้ายระบบไปไว้ที่ Google Cloud Run ครับการย้ายขึ้นไปบน Cloud Run เนี่ยเราก็ต้องสร้าง Image Docker แล้วก็ทำให้ผมได้รู้จักเครื่องมืออื่นๆของ Google Cloud เช่น Cloud Build หรือ Cloud Artifact Registry ครับพอผมทำสำเร็จแล้วมันก็ทำให้ค่าใช้จ่ายลดลงเกือบ10 เท่าครับก็จะเห็นนะครับว่าการทำระบบนี้มันไม่ใช่ว่าผมตัดสินใจทีเดียวว่าอยากจะเลือกใช้อะไรแล้วก็ใช้มันไปเลยแต่เหมือนอันเนี้ยมันเป็นที่ที่ให้ผมได้ลองนู่นลองนี่ไปเรื่อยๆได้มากกว่าครับตอนนี้ก็มีที่ให้เอาโค้ดไปรันแล้วต่อมาดูระบบ Home Automation กันครับผมเริ่มจากเอาเครื่อง Raspberry Pi คอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วมาติดตั้งไว้ที่ห้องก่อนครับตัว Raspberry Pi เครื่องนี้ผมก็จะเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาแล้วก็จะใช้เครื่องนี้ครับควบคุมอุปกรณ์ต่างๆพอติดตั้งเสร็จแล้วก็จะสามารถรีโมทเข้าไปควบคุมเครื่องนี้ได้ครับต่อมาผมก็หาซื้อพวกอุปกรณ์สมาร์ทโฮมต่างๆที่มี API ให้ใช้ครับอย่างเช่นถ้าต้องการจะควบคุมไฟก็ใช้หลอดไฟของ Philips Hue ได้ครับถ้าเราเอาเบราว์เซอร์ต่อไปที่ IP ของตัว Hue Bridge ก็จะสามารถสั่งควบคุมหลอดไฟต่างๆได้ครับส่วนพวกปลั๊กไฟต่างๆผมใช้ TP-Link Casa Smart Plug ครับซึ่งอันเนี้ยก็มีคนทำไลบรารีสำหรับควบคุมตัวปลั๊กให้โหลดทาง NPM ไว้แล้วครับส่วนเครื่องมือไว้ควบคุมแอร์ผมใช้ Broadlink RM Mini ครับมันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ปล่อยสัญญาณอินฟราเรดได้แล้วก็มีคนได้ทำโมดูลที่เอาไว้ควบคุมอุปกรณ์นี้ด้วยภาษา Python แล้วครับหลังจากนั้นผมก็เขียนโปรแกรมเข้าไปในเครื่อง Raspberry Pi ให้คุยกับอุปกรณ์พวกนี้แล้วก็เชื่อมมันเข้ากับตัวบอทที่รันอยู่บนคลาวด์โดยใช้บริการ Google Cloud IoT Core ครับพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยก็น่าจะเก่าพอสมควรครับเพราะว่าอันนี้ผมทำไว้เมื่อ4 ปีที่แล้วเดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีอุปกรณ์ใหม่ๆมาทดแทนแล้วครับและปัจจุบันก็มีระบบ Home Assistant.io ที่เป็น Open Source Software สำเร็จรูปที่เราสามารถเอามาติดตั้งไว้ในเครื่อง Raspberry Pi ได้เลยทำให้เดี๋ยวนี้เซตอัพอะไรพวกนี้ง่ายขึ้นมากเลยครับอีกระบบย่อยหนึ่งที่ผมอยากจะโชว์ให้ดูก็คือระบบที่ทำหน้าที่บันทึกการใช้จ่ายบัตรต่างๆอัตโนมัติครับผมเขียนแอป Android เฉพาะกิจขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งมันลงไปในโทรศัพท์ครับตัวแอป Android ตัวนี้จะใช้ Notification Listener Service ของ Android เพื่อรอรับ Notification จากแอปต่างๆรวมถึงพวกแอปธนาคารด้วยหลังจากนั้นมันก็จะเซฟข้อมูลใส่ไว้ใน Work Manager ของ Android Jetpack ครับซึ่งผมก็ตั้งค่าตัว Work Manager ให้ส่งข้อมูลพวกนี้ต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Automatron ครับที่ผมเลือกเซฟข้อมูลใส่ Work Manager ไว้ก่อน
ก็เพราะว่าถ้าเราใช้ตัว Work Manager กรณีที่ข้อมูลส่งไม่สำเร็จเจ้า Work Manager มันจะช่วย retry ให้จนกว่าจะส่งข้อมูลจนสำเร็จซึ่งมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการตกหล่นของข้อมูลครับฝั่งเซิร์ฟเวอร์พอได้รับข้อมูลแล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ใน Database ซึ่งรอบนี้ผมเลือกใช้ Azure Cosmos DB ครับที่ผมเลือกใช้ตัวนี้หลักๆก็เพราะว่าผมอยู่กับ Google Cloud มานานแล้วก็เลยอยากลองใช้ของใหม่เฉยๆครับและตัว Cosmos DB Serverless ถ้าใช้งานไม่เยอะราคามันจะถูกมากครับก็ประมาณนี้ครับจากโปรเจกต์นี้ก็เลยได้ลองเครื่องมือใหม่ๆอีกหลายตัวเลยครับและโค้ดของแอป Android ผมก็เอาไว้บน GitHub แล้วเช่นกันครับสุดท้ายผมอยากจะพูดถึงระบบแชทบอทที่สามารถคุยได้หลายช่องทางครับตัวคอหลักของ Automatron ก็จะรับอีเวนต์จากระบบแชทต่างๆผ่านทางเว็บฮุกครับซึ่งบริการแชทต่างๆก็จะส่งข้อมูลที่หน้าตาแตกต่างกันออกไปแต่โดยรวมขั้นตอนการทำงานมันก็จะคล้ายๆกันหมดครับเริ่มจากการแปลงเมสเสจที่ได้รับมาให้กลายเป็นข้อความก่อนครับก็หมายความว่าพวกสติ๊กเกอร์ใน LINE ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นข้อความหรือพวกไฟล์รูปไฟล์อื่นๆที่ส่งไปให้บอทก็จะอัปโหลดขึ้น Cloud Storage แล้วก็เปลี่ยนเป็นข้อความเช่นกันครับหลังจากนั้นบอทก็จะเอาข้อความไปเก็บใส่ในล็อกทำให้เวลาดีบักผมก็สามารถดึงข้อความจากล็อกมาทดสอบใหม่ได้ครับสุดท้ายตัวบอทก็จะเข้าฟังก์ชันประมวลผลข้อความที่เป็นลอจิกหลักๆของบอทครับจาก 2-3 ตัวอย่างนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับว่าระบบนี้มันสามารถเป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ได้มากขนาดไหนในปัจจุบันระบบผู้ช่วยส่วนตัวนี้ก็ได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวันของผมครับเป็นทั้งเครื่องคิดเลขบันทึกช่วยจำตัวจับเวลาระบบควบคุมสมาร์ทโฮมผู้ช่วยบันทึกรายจ่ายและอื่นๆที่สามารถเขียนโปรแกรมลงไปได้ครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นโปรเจกต์นี้มันยังทำให้ผมได้ลองบริการต่างๆหลายๆตัวที่ผมไม่น่าจะได้มีโอกาสใช้ในที่ทำงานครับซึ่งการได้เคยลองใช้เครื่องมือหลายๆตัวที่คล้ายๆกันเนี่ยมันก็ช่วยให้ผมสามารถเข้าใจแนวคิดเบื้องหลังที่อยู่ภายใต้เครื่องมือเหล่านั้นและสามารถเทียบข้อดีข้อเสียได้ชัดเจนขึ้นครับพอผมลองลิสต์รายชื่อเครื่องมือทั้งหมดที่เคยใช้ในระบบนี้ดูก็พบว่ามันค่อนข้างเยอะอยู่ครับถามว่าเชี่ยวชาญทั้งหมดนี้หรือเปล่าก็ไม่ครับแต่อย่างน้อยก็พอเอามาแก้ปัญหาได้และหากต้องใช้มันจริงจังในอนาคตถึงตอนนั้นเราก็จะไม่ต้องเริ่มจากศูนย์แล้วครับผมได้เอาโค้ดต่างๆไว้บน GitHub แล้วก็พบว่าหลายๆครั้งเวลาที่ผมแก้ปัญหาที่ทำงานผมสามารถเอาโค้ดของโปรเจกต์ผมมาโชว์ให้ดูเป็นตัวอย่างได้ซึ่งมันก็ช่วยให้ผมสามารถสื่อสารแนวคิดของตัวเองได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้เจ้าระบบนี้ยังเป็นเรื่องนึงที่ผมสามารถเอามาเล่าเอามาใช้แบ่งปันประสบการณ์ให้คนอื่นฟังด้วยอย่างเช่นเซสชันนี้เป็นต้นครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือผมได้ฝึกฝนการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันด้วยโค้ดครับซึ่งจริงๆอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะชวนให้มาลองทำกันมากยิ่งขึ้นครับไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเป็นระบบผู้ช่วยส่วนตัวก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่นอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกขึ้นด้วยโค้ดครับยิ่งเราแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยโค้ดเยอะก็จะยิ่งสามารถทำมันได้เร็วขึ้นครับจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเราอาจจะ unlock skill ที่ผมเรียกว่า improvise coding ครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นสกิลที่ใกล้เคียงคำว่าเวทมนต์มากๆเลยครับคือผมเห็นว่าปกติเนี่ยเรามักจะใช้โค้ดแก้ปัญหาก็ต่อเมื่อปัญหานั้นเกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆจนมันคุ้มพอที่จะพัฒนาเครื่องมือหรือระบบอะไรสักอย่างมาออโตเมตปัญหานั้นๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีสกิล improvise coding บางทีเราเจอปัญหาอะไรสักอย่างแค่ครั้งเดียวเราก็อาจจะสามารถเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดแบบใช้แล้วทิ้งมาแก้ไขปัญหานั้นได้เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับคือครั้งหนึ่งผมเคยจัดเวิร์กช็อปจนกระทั่งเวลาใกล้เที่ยงก็เลยรู้ตัวว่าเฮ้ยยังไม่ได้สั่งอาหารกลางวันเลยก็เลยตัดสินใจว่างั้นสั่งพิซซ่าแล้วกันครับคราวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าควรจะสั่งหน้าอะไรดีก็เลยคิดว่าจะทำโพลให้คนในคลาสมาโหวตกันว่าอยากจะกินพิซซ่าหน้าอะไรกันบ้างผมก็เลยเปิดเว็บพิซซ่าคลิกขวาแล้วกด inspect แล้วก็พบว่าหน้าพิซซ่าต่างๆอยู่ในแท็ก h1 ที่ซ้อนข้างใน div ที่คลาสเท่ากับ item name อีกทีผมเลยไปที่คอนโซลแล้วก็ดึง element ที่ตรงตามเงื่อนไขนั้นออกมาก็จะเห็นว่ามีหน้าพิซซ่าทั้งหมด19แบบครับหลังจากนั้นก็เขียนโค้ดเพิ่มให้มันแกะข้อความออกมาก็จะได้รายชื่อหน้าพิซซ่าต่างๆแล้วก็จับมารวมกันทั้งหมดเสร็จแล้วก็สั่ง copy ครับหลังจากนั้นผมก็เข้าไปที่ form.new แล้วก็เอาที่ copy ไว้มาแปะได้เลยแค่นี้ฟอร์มก็พร้อมส่งแล้วครับก็ประมาณนี้ครับเวลาแก้ปัญหาด้วยโค้ดมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเขียนโปรแกรมเป็นร้อยๆบรรทัดเสมอไปบางครั้งแค่เขียนโค้ดบรรทัดเดียวก็เอาอยู่ครับบางทีก็รู้สึกเหมือนว่ากำลังไล่คาถายังไงอย่างนั้นสุดท้ายผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันด้วยโค้ดให้มากขึ้นครับสำหรับเซสชันนี้ผมก็มีเรื่องที่อยากจะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ